สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะฉบับที่ 7 ของวันที่ 12 ตุลาคม 2563 พายุระดับ 1 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีผลกระทบถึงวันที่ 12 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 12 ตุลาคม 2563 พายุระดับ 2 Depression หลินฟ้าได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ 1 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองอัตตปือประเทศลาวแล้วทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร101ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 ตุลาคม 2563 มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือขนาดเล็กงดการเดินเรือ1พายุระดับ 2 Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 3 โซนร้อนในระยะต่อไปคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำในช่วงวันที่ 13 ถึง 14 ตุลาคม 2563 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ